วันออกกลางดินแดนอันเป็นจุดบรรจบของ3ทวีปแหล่งกำเนิดอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของมนุษยชาติและเป็นต้นกำเนิดของ3ศาสนาสำคัญที่หล่อหลอมโลกมันจนถึงปัจจุบันหลายคนอาจจะนึกถึงภาพทะเลทรายอันร้อนระอุและแหล่งน้ำมันมหาศาลแต่ภายใต้ภาพจำเหล่านั้นตะวันออกกลางกลับเต็มไปด้วยมิติทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและความเชื่อที่ซับซ้อนและน่าค้นหาในคลิปนี้อับดุลเททูบจะพาทุกคนไปสำรวจดินแดนแห่งนี้ในทุกแง่มุมตั้งแต่รุ่งอรุณแห่งอารยธรรมโบราณไปจนถึงบทบาทสำคัญในฐานะขุมพลังงานของโลกในปัจจุบันครับตะวันออกกลางมีความสำคัญอย่างยิ่งในหน้าประวัติศาสตร์โลกในฐานะแหล่งกำเนิดของอารยธรรมอันยิ่งใหญ่มากมายที่สำคัญได้แก่อารยธรรมเมโสโปเตเมียดินแดนอันเป็นที่ตั้งของหลากหลายชนชาติทั้งชาวซูเมเรียนอัคคาเดียนอมอไรต์ฮิตไทต์อัสซีเรียนและคาลเดียนอารยธรรมอียิปต์โบราณผู้สร้างสรรค์สถาปัตยกรรมอันเป็นเอกลักษณ์อย่างพีระมิดสฟิงซ์และเสาโอเบลิสจักรวรรดิเปอร์เซียซึ่งเป็นบรรพบุรุษของชาวอิหร่านในปัจจุบันเคยขยายดินแดนอย่างกว้างใหญ่ไพศาลและเป็นคู่สงครามกับชาวกรีกแห่งนครรัฐสปาร์ตาจักรวรรดิไบเซนไทน์หรือที่รู้จักกันในชื่อจักรวรรดิโรมันตะวันออกศูนย์กลางแห่งศาสนาคริสต์นิกายกรีกออร์โธดอกซ์และชาวฟินิเซียผู้เชี่ยวชาญการเดินเรือผู้คิดค้นตัวอักษรฟินิเซียซึ่งต่อมาได้กลายเป็นต้นแบบของอักษรกรีกและอักษรลาตินที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันนอกจากนี้ในบริเวณตะวันออกกลางยังเป็นที่อยู่ของอาณาจักรและชนชาติโบราณอื่นๆเช่นชาวเบอร์เบอร์นักเดินทางผู้มีจิตวิญญาณเสรีในทะเลทรายซาฮาราอาณาจักรนูมีเดียที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือสุดของทวีปแอฟริกาและอารยธรรมนูเบียซึ่งปัจจุบันคือพื้นที่ของประเทศซูดานและอียิปต์ในอดีตศาสนาในแถบตะวันออกกลางมีลักษณะเป็นพหุเทวนิยมซึ่งคือการนับถือเทพเจ้าหลายองค์ไม่ว่าจะเป็นเทพแห่งสายน้ำเทพแห่งลมพายุหรือเทพแห่งดวงอาทิตย์โดยแต่ละดินแดนก็จะมีเทพเจ้าตามความเชื่อที่แตกต่างกันไปจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเกิดขึ้นเมื่อศาสนายูดาห์ได้ถือกำเนิดขึ้นณดินแดนคานาอันชาวยิวเชื่อว่าพระยาเวห์หรือพระผู้เป็นเจ้าได้ประทานบัญญัติ10ประการให้แก่โมเสสบนภูเขาซีนายหลังจากที่ท่านได้นำพาชาวอิสราเอลอพยพออกจากอียิปต์บัญญัติ10ประการนี้จึงได้กลายเป็นหลักปฏิบัติสำคัญของชาวยิวนับแต่นั้นมาคัมภีร์โทราของศาสนายูดาห์ได้กล่าวถึงอับราฮัมชายชาวฮีบรูผู้มีบุตรชาย2คนคืออิสมาเอลซึ่งเกิดจากหญิงรับใช้ชาวอียิปต์และอิสอัคที่เกิดจากนางซาร่าภรรยาของท่านชาวอาหรับเชื่อว่าอิสมาเอลคือบรรพบุรุษของนบีมูฮัมหมัดศาสดาแห่งศาสนาอิสลามในขณะที่อิสอัคคือบรรพชนของชาวยิวต่อมายาโคบบุตรของอิสอัคได้รับชื่อใหม่ว่าอิสราเอลอันมีความหมายว่าผู้ปล้ำสู้กับพระเจ้าซึ่งได้กลายเป็นชื่อของประเทศอิสราเอลในเวลาต่อมาณดินแดนอิสราเอลในยุคที่จักรวรรดิโรมันเรืองอำนาจชายผู้หนึ่งนามว่าเยซูได้เริ่มเผยแผ่คำสอนจากพระผู้เป็นเจ้าซึ่งมีรากฐานมาจากศาสนายูดาห์และได้ปรับปรุงธรรมบัญญัติบางประการจึงเกิดเป็นศาสนาใหม่ขึ้นคือศาสนาคริสต์ด้วยเหตุนี้คัมภีร์ไบเบิลของศาสนาคริสต์จึงประกอบไปด้วยพันธสัญญาเดิมซึ่งนำมาจากคัมภีร์โทราและพันธสัญญาใหม่ซึ่งเป็นคำสอนของพระเยซูและเหล่าสาวกนอกเหนือจากศาสนายูดาห์คริสต์และอิสลามตะวันออกกลางยังเป็นต้นกำเนิดของศาสนาโซโรอัสเตอร์หรือศาสนาบูชาไฟที่เคยรุ่งเรืองในจักรวรรดิเปอร์เซียศาสนาบาฮายที่เน้นหลักคำสอนเรื่องความสามัคคีและศาสนามิตราที่ถือกำเนิดในแถบเปอร์เซียก่อนจะแพร่หลายเข้าไปในจักรวรรดิโรมันภาพจำโดยทั่วไปของตะวันออกกลางคือดินแดนที่เต็มไปด้วยทะเลทรายอันแห้งแล้งและกว้างใหญ่ไพศาลซึ่งประกอบไปด้วยทะเลทรายซาฮาราที่ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของแอฟริกาเหนือและได้ชื่อว่าเป็นทะเลทรายร้อนที่ใหญ่ที่สุดในโลกทะเลทรายอาหรับซึ่งกินพื้นที่เกือบทั้งหมดของประเทศซาอุดิอาระเบียและเป็นทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชียทะเลทรายลิเบียซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทะเลทรายซาฮาราและทะเลทรายนูเบียที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกของทะเลทรายซาฮาราทว่าท่ามกลางความแห้งแล้งนั้นตะวันออกกลางก็ยังมีความชุ่มชื้นจากแม่น้ำสายสำคัญหลายสายไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำไทกริสและแม่น้ำยูเฟรติสต้นทานแห่งอารยธรรมเมโสโปเตเมียแม่น้ำไนล์แหล่งกำเนิดอารยธรรมอียิปต์
และแม่น้ำจอร์แดนซึ่งเป็นพรมแดนธรรมชาติระหว่างประเทศจอร์แดนและเขตเวสต์แบงก์ของอิสราเอลโดยชาวคริสต์เชื่อว่าแม่น้ำสายนี้คือสถานที่ที่พระเยซูทรงรับบัพติศมานอกจากนี้ตะวันออกกลางยังถูกล้อมรอบด้วยทะเลหลายแห่งเช่นทะเลอาหรับซึ่งขั้นกลางระหว่างทวีปเอเชียและแอฟริกาทะเลแดงที่ซึ่งชาวยิวคริสเตียนและมุสลิมต่างเชื่อว่าเป็นสถานที่ที่โมเสสหรือนบีมูซาได้แสดงปาฏิหาริย์พาชาวอิสราเอลข้ามทะเลเพื่อหลบหนีจากอียิปต์ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่เชื่อมต่อพื้นที่3ทวีปทะเลดำซึ่งอยู่ระหว่างประเทศตุรกีและทวีปยุโรปและทะเลแคสเปียนที่กั้นพรมแดนระหว่างประเทศอิหร่านรัสเซียและเอเชียกลางหนึ่งในภาพลักษณ์ที่เด่นชัดที่สุดของตะวันออกกลางคือการเป็นแหล่งทรัพยากรน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดของโลกโดยมีประเทศผู้ผลิตรายใหญ่อย่างซาอุดิอาระเบียอิรักสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อิหร่านและคูเวตซึ่งสามารถผลิตน้ำมันรวมกันได้มากถึง27ล้านบาร์เรลต่อวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ที่สุดในตะวันออกกลางและเป็นอันดับ2ของโลกรองจากสหรัฐอเมริกาโดยมีแหล่งผลิตที่ใหญ่ที่สุดคือแหล่งน้ำมันมานิฟาในอ่าวอาหรับนักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าสาเหตุที่ทำให้ภูมิภาคนี้อุดมไปด้วยน้ำมันมาจากอดีตเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อนบริเวณนี้เคยเป็นแหล่งน้ำขนาดมหึมาที่เรียกว่ามาสมุทเททิสซึ่งเต็มไปด้วยสาหร่ายและแบคทีเรียจำนวนมหาศาลเมื่อสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ตายลงและทับถมกันเป็นเวลานานภายใต้แรงกดดันมหาศาลก็ได้แปรสภาพกลายเป็นน้ำมันดิบในเวลาต่อมาจนกระทั่งมหาสมุทรเททิสแห้งเหือดไปกลายเป็นผืนทรายที่กักเก็บขุมทรัพย์สีดำอันล้ำค่าสร้างความมั่งคั่งให้แก่ดินแดนตะวันออกกลางอย่างมหาศาลโดยความสำคัญของทรัพยากรน้ำมันจึงได้มีการก่อตั้งองค์การกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันหรือโอเปกขึ้นในปี 1960 ณ กรุงแบกแดดประเทศอิรักโดยมีสมาชิกผู้ก่อตั้ง5ประเทศได้แก่อิหร่านอิรักคูเวตซาอุดิอาระเบียและเวเนซุเอลาก่อนที่ในเวลาต่อมาจะมีประเทศอื่นๆเข้าร่วมเป็นสมาชิกเพิ่มเติมได้แก่กาตาร์อินโดนีเซียลิเบียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แอลจีเรียไนจีเรียเอกวาดอร์กาบองแองโกลาอีควอทอเรียลกินีและคองโกตะวันออกกลางยังเป็นที่ตั้งของบรรดาเมืองสำคัญทั้งในเชิงประวัติศาสตร์และเศรษฐกิจไล่เรียงไปตั้งแต่อิสตันบูลหรือในอดีตคือคอนสแตนติโนเปิลเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในตุรกีและเป็นเมืองเดียวในโลกที่ตั้งอยู่บน2ทวีปคือเอเชียและยุโรปเยรูซาเล็มนครศักดิ์สิทธิ์ของ3ศาสนาเอกเทวนิยมทั้งยูดาห์คริสต์และอิสลามอิสฟาฮานอดีตเมืองหลวงอันรุ่งเรืองของจักรวรรดิเปอร์เซียและเป็นที่ตั้งของจัตุรัสเมืองที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกอัมมานเมืองหลวงของจอร์แดนที่ยังคงมีซากสถาปัตยกรรมโบราณแบบกรีกโรมันปรากฏให้เห็นนาซาเรตนครที่เชื่อกันว่าเป็นบ้านเกิดและสถานเติบโตของพระเยซูไคโรเมืองหลวงของอียิปต์และมหานครที่ใหญ่ที่สุดในตะวันออกกลางทั้งยังเป็นที่ตั้งของมหาพีระมิดแห่งกิซาแบกแดดเมืองหลวงของอิรักซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางทางวิทยาการของโลกอาหรับอเล็กซานเดรียเมืองท่าสำคัญอีกแห่งของอียิปต์ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชดูไบนครที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่มีชื่อเสียงด้านสถาปัตยกรรมสมัยใหม่และความหรูหรากลางทะเลทรายเมกกะในประเทศซาอุดิอาระเบียนครอันเป็นบ้านเกิดของนบีมูฮัมมัดและเป็นศูนย์กลางในการประกอบพิธีฮัจญ์ของชาวมุสลิมทั่วโลกเทลอาวิฟศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการเงินของประเทศอิสราเอลและเพตรานครศิลาแกะสลักโบราณกลางหุบเขาอันน่าทึ่งในประเทศจอร์แดนจากความสำคัญทางประวัติศาสตร์และศาสนาการเป็นแหล่งพลังงานที่หล่อเลี้ยงโลกไปจนถึงการเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เชื่อมต่อ3ทวีปทั้งเอเชียยุโรปและแอฟริกาปัจจัยทั้งหมดนี้ล้วนส่งผลให้ตะวันออกกลางเป็นหนึ่งในภูมิภาคที่มีบทบาทสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลกอย่างไม่อาจปฏิเสธได้สำหรับใครที่ทำงานหนักมาทั้งวันแล้วเจอปัญหานอนไม่หลับไม่สนิทเพราะความเครียดสะสมผมอยากให้ลองใช้ตัวช่วยที่ผมใช้เป็นประจำอย่าง Dip CBD เลยครับจริงๆแล้ว CBD นั้นไม่ได้แค่ช่วยให้เราผ่อนคลายนะครับแต่ว่ายังช่วยให้หลับลึกขึ้นเสริมภูมิคุ้มกันและปรับสมดุลให้ร่างกายด้วยเรียกได้ว่าเป็นไอเทมที่ผมพกติดตัวตลอดช่วงนี้เลยใครที่อยากลองใช้หรืออยากสนับสนุนผมสามารถสั่งซื้อได้ง่ายๆเลยครับแค่แอดไลน์เข้ามาคุยกันก่อนได้เลยสแกน QR Code ที่ขึ้นบนจอนี้หรือกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ